สวัสดีจ้าเป็นไงกันบ้างหลังจากที่เราได้เริ่มเรียนรู้กันถึงโมบายฝั่ง iOS กันในบทที่6เนื้อหาในบทนั้นเราได้เรียนรู้ถึงเรื่องสถาปัตยกรรมของ iOS การทำแอป Bundle และได้เปรียบเทียบส่วน Main Component สำคัญที่ว่าทางฝั่ง Android มีอะไรฝั่ง iOS นั้นก็มีอะไรไม่แพ้กันเหมือนกันและเป็นการเกริ่นเนื้อหาเรื่องของ Main Component ของ iOS สำหรับที่จะได้เรียนรู้กันในบทต่อๆไปและในบทที่7นี้เราก็มาเรียนรู้กันถึงประวัติ iOS และ Swift ซึ่งมีความน่าสนใจมาก Steve Jobs และ Apple ทำอะไรกับมันบ้างจนมาเป็น iOS และ Swift ในทุกวันนี้มาเริ่มเรียนรู้กันด้วยกันเลยนะจ๊ะความเป็นมาของการพัฒนาโครงการ iOS ของ Apple นั้นมีประวัติยืดยาวและน่าสนใจมากแต่ก่อนที่จะพัฒนามาจนเป็น iOS ทุกวันนี้เราต้องมองย้อนกลับไปว่า Apple พัฒนาแพลตฟอร์มอะไรจนมันกลายมาเป็น iOS จุดเริ่มต้นของมันเรื่องราวของมันอยู่ที่โครงการภาษา Smalltalk ภาษา Smalltalk เกิดขึ้นในปีค.ศ. 1970ที่ Sherlock Palo Alto Research Center โดยสร้างขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์ทางการศึกษาภาษา Smalltalk ถือว่าเป็นบรรพบุรุษของ Object Oriented ก็ว่าได้แนวคิด Object Oriented Programming Design Pattern เป็นที่รู้จักอย่าง MVC ก็มีจุดเริ่มต้นจาก Smalltalk เช่นกันและมีอิทธิพลสำคัญในกระบวนการพัฒนา Agile GUI IDE หัวใจสำคัญของ Smalltalk คือ Object คือมองทุกอย่างเป็น Object โดย Object เป็น Instance ของ Class ซึ่ง Class ก็เป็นพิมพ์เขียวของ Object แต่สิ่งที่นำมาใช้งานและมองให้เห็นของแท้จริงเนี่ยก็คือการทำ Messaging หรือการสื่อสารผ่าน Message ตัวอย่างเช่นการเรียก Method คือการส่ง Message เพื่อออกไปสั่งการให้ทำอย่างใดอย่างหนึ่งจากแนวคิดเชิง Object Oriented ของภาษา Smalltalk นี่เองที่นำมาใช้กับภาษา Objective-C ซึ่งการพัฒนาภาษา Objective-C นั้นเกิดขึ้นในช่วงปีค.ศ. 1980โดยเริ่มนำมาใช้ที่บริษัทโทรคม ITT ก็จากที่มองว่า OO หรือ Object Oriented คืออนาคตคือก็นำ Smalltalk มาเป็นพิมพ์เขียวนั่นแหละแต่สิ่งที่สำคัญคือต้องเข้ากันได้หรือ compatibility กับภาษา C เดิมจึงได้มีการพัฒนา Object Oriented Extension ขึ้นมาใช้เป็นส่วนเสริมกับภาษา C โดยใส่ความสามารถบางอย่างของ Smalltalk เข้าไปแล้วตั้งชื่อ extension นั้นว่า OOPC หรือ Object Oriented Precompiler จากนั้นได้มีการนำไปทำการตลาดผลิตภัณฑ์ของ Objective-C พร้อมชุด Library และผลักดันจน Main Description ของ Objective-C ได้รับการตีพิมพ์ในปีค.ศ. 1986ต่อมาในปีค.ศ. 1988บริษัท Next ที่ก่อตั้งโดย Steve Jobs ซื้อไลเซนส์ของ Objective-C มาจากผู้พัฒนาเดิมและได้ทำการพัฒนาต่อยอดตัว GCC Compiler มาสนับสนุน Objective-C และนำมาสร้างเป็นทูลพื้นฐานสำหรับพัฒนา UI ที่ชื่อว่า AppKit และ Foundation Kit ในเวลาต่อมาช่วงนั้นเครื่อง Next Workstation ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์คอมพิวเตอร์ของบริษัท Next ขายได้ไม่ดีส่งผลให้ต้องยุติการผลิตเครื่องลงทางบริษัทจึงหันมาพัฒนาซอฟต์แวร์ Tool และขาย NextStep ซึ่งเป็น OS แพลตฟอร์มโดยนำเอาภาษา C และ Objective-C มาเป็นตัวภาษาพัฒนาโปรแกรมในรูปนี้ก็คือหน้าตาของ NextStep OS ซึ่งเป็น Object Oriented Multitasking Operating System มีพื้นฐานมาจาก Unix พัฒนาโดยภาษา C และ Objective-C ขอเท้าความเป็นมาอีกหน่อยถึงการได้นำเอา Objective-C มาใช้เป็นเครื่องมือพัฒนาจนได้ผลิตภัณฑ์หลายอย่างออกมาในปลายปีพ.ศ. 1980 Apple บังคับให้ Steve Jobs ออกต่อมาJobs จึงได้ไปก่อตั้งบริษัท Next เป็นของตนเองและทำธุรกิจตนเองเรื่อยมาและจนในที่สุด Next ก็ไปซื้อ Objective-C มาพัฒนาต่อยอดสร้างทูลได้หลายอย่างจนในที่สุดสร้าง NextStep ในปีค.ศ. 1977 Next ถูกซื้อโดย Apple และ Jobs ก็ได้เข้ามาเป็น CEO ของทั้งสองกิจการในเวลาเดียวกัน
ช่วงนั้นสตีฟ จ็อบส์ง่วนอยู่กับหลายโครงการแต่โครงการหนึ่งคือการสร้าง Mac OS สำหรับเครื่อง Mac รุ่นใหม่ต่อไปจึงได้ใช้ Nextstep เป็นตัวก่อกำเนิดพัฒนาเริ่มต้นและก็ใช้ภาษา Objective-C ในการพัฒนาร่วมกับ C และ C++ จนก่อกำเนิด Cocoa และก็ OS X ได้ Cocoa นั้นเป็น Native Object Oriented API ของ OS X ที่สร้างโดย Objective-C ในการพัฒนา Cocoa App สามารถสร้างโดย Tool 2 Tool คือ Project Builder ซึ่งเป็น IDE ประเภทหนึ่งและ Interface Builder โดยเดิมทีทั้ง2 Tool นั้นเป็นเครื่องมือที่ใช้สร้างระบบ Nextstep นั่นแหละ Cocoa API จึงเป็นแอปพลิเคชันที่สำคัญที่ใช้ในการกำหนดแนวทางการพัฒนา UI ของ Apple ในปัจจุบันและได้มีการพัฒนารวมเอา Project Builder กับ Interface Builder เข้าด้วยกันเป็นแอปพลิเคชันเดียวกันซึ่งก็คือ Xcode ในปัจจุบันแม่นึกนะยังกับมหากาพย์ยังไม่จบนะเพราะยังไม่เกิด iOS กับ Swift มาดูกันต่อด้วยยุคสมัยที่เทคโนโลยีพัฒนาไวการสื่อสารดีขึ้นจนเข้าสู่ยุคมือถือ Apple ก็อยากโดดเข้ามามีเอี่ยวในตลาดสมาร์ทโฟนจึงได้มีการคิดสร้างสรรค์ iOS ขึ้นมานำเอา Cocoa มาพัฒนาต่อยอดเป็น Cocoa Touch ยังคงใช้ Objective-C เป็นภาษาพัฒนาและยังคงใช้ Design Pattern แบบ MVC และก็ยังคงใช้ Unix เป็นพื้นฐานดังนั้น Objective-C จึงกลายเป็นภาษาพัฒนาสำคัญสำหรับ iOS ไปโดยปริยายหรือเป็น Native Language นั่นเองจนกระทั่งเกิดภาษา Swift ขึ้นมาภาษา Swift ถือว่าเป็นภาษาใหม่แม้จะเพิ่งเปิดตัวในไม่กี่ปีที่ผ่านมาแต่ก็ได้รับการจับตามองและได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจากที่ Objective-C มีความยากและมีอายุยาวนานอย่าลืมว่าเกิดตั้งแต่ปีค.ศ. 1980และพัฒนามาเรื่อย Apple นั้นจึงเริ่มซุ่มพัฒนาภาษาใหม่ที่ง่ายกว่า Objective-C ในปีค.ศ. 2010เดินหน้าพัฒนาจริงจังในปีค.ศ. 2013และแนะนำไปเปิดตัวในงาน WWDC ในปี 2014 ในหัวข้อเรื่อง Objective-C Without the C โดยในงานดังกล่าวถึงคุณสมบัติของภาษา Swift ในเรื่องต่างๆเช่นการทำ Memory Addressing Security การทำ Message Passing ใน Syntax หรือไวยากรณ์ที่เป็นเหมือน dot notation ใน Java built-in data type ประเภทต่างๆเป็นต้นโดยตัวภาษา Swift นั้นมีคีย์เวิร์ดคล้ายๆ Java มีตัดเครื่องหมายเซมิโคลอนออกไปใช้เวลาศึกษาไม่นานเหมือน Java มี learning curve สูงคือง่ายว่างั้นอันนี้ก็ต้องไปลองศึกษาเล่นกันดูเองและเนื่องจากยังใช้ Objective-C Runtime อยู่พัฒนาแอปจึงสามารถที่จะ import library ของ Objective-C มาใช้ได้และนี่ Swift ก็เพิ่งประกาศเป็น Open Source ในวันที่ 3 ธันวาคม ปี 2015 ไปดังนั้นถ้าเราจะพัฒนา iOS App ก็ต้องใช้ภาษา Objective-C หรือไม่ก็ Swift พัฒนาทั้ง2ภาษาถือว่าเป็น Native Language ในการพัฒนา iOS หรือไม่งั้นก็ต้องใช้ภาษาและ tool อื่นมาช่วยพัฒนาในวงเล็บซึ่งปัจจุบันก็พอจะมีทางอยู่นะและเมื่อจะเขียน Objective-C หรือ Swift ก็จำเป็นจะต้องใช้ Xcode ซึ่งเป็น IDE และเมื่อจะใช้ Xcode ก็ต้องใช้บน Mac ซึ่งเครื่องแพงมากและเมื่อพัฒนาแอปจนเสร็จต้องการที่จะแจกจ่ายหรือจำหน่ายก็ต้องใช้ช่องทางของ Apple App Store และก็ต้องเป็นสมาชิกของ Apple Developer Program ด้วยเป็นไงกันบ้างเนื้อหาในบทนี้ประวัติ iOS และ Swift ไล่ยาวกันเลยยังกับมหากาพย์แต่ก็สนุกได้รู้ความเป็นมาของสิ่งเทคโนโลยีต่างๆที่กว่าจะมาเป็นอะไรให้เราได้ใช้มันก็มีเรื่องราวในตัวของมันเองเห็นความพยายามของมนุษย์ที่ต้องการพัฒนาไม่หยุดยั้งท้ายบทนี้ก็ขอฝากให้เราไปศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับ iOS ถ้าใครมีเครื่อง Mac ก็ลองดาวน์โหลด Xcode มาลองเขียน iOS เล่นแล้วก็ศึกษา Simulator กับ Emulator ด้วยนะว่ามันแตกต่างกันไงถ้าอยากจะเขียนเป็นโปรแกรมเมอร์ที่ทันสมัยก็ต้องศึกษาถึงการใช้งาน GitHub ด้วย Xcode ก็ลอง Interface Builder
เขียนโค้ดต่อกับ UI Object จะได้รู้ว่ามันทำงานยังไงในบทนี้เท่านี้ก่อนแล้วเรากลับมาพบกันในครั้งหน้าส่วนจะว่าด้วยเรื่องอะไรก็มาติดตามกันได้ที่นี่นะจ๊ะสวัสดีจ้ะ